น้ำยาทำความสะอาดขวดเดียวกับน็อตตัวเล็กเท่าปลายนิ้วก้อย2 อย่างนี่แหละที่ปักกิ่งสั่งไล่เช็คบินทีละตัวเพื่อเครื่องบินโดยสารแค่ลำเดียวเรื่องมันเริ่มจากรัฐวิสาหกิจจีนชื่อโคแมกที่ตั้งขึ้นเมื่อปีคศ2008แล้วปลั่นเครื่องบินโดยสารลำแคบรุ่น C919 ขึ้นมาท้าชน Boeing กับ Airbus วันแรกที่ต่อเครื่องลำนี้ของในเครื่องเป็นฝีมือจีนแค่ 10% ที่เหลือซื้อฝรั่งเขามาทั้งลำมาวันนี้ตัวเลขขยับขึ้นแต่ 60-65% แล้วเหลือชิ้นเดียวที่ยังปลดไม่ออกคือหัวใจของเครื่องแล้วจีนก็ประกาศออกมาว่าเครื่องยนต์ที่ตัวเองทำเองเนี่ยเบากว่าของฝรั่งถึง900กิโลกรัมตัวเลขนี้แหละครับที่ผมอยากชวนคุณผู้ชมมาแกะดูกันว่ามันมายังไงเริ่มจากต้นเรื่องก่อนสำนักข่าว South China Morning Post รายงานเมื่อวันที่ 20 สิงหาที่ผ่านมาว่าฝั่งจีนกำลังเร่งแผนตัดขาดจากซัพพลายเออร์ตะวันตกให้ได้ทั้งสายโดยคนที่ออกมาพูดคือจางเสี่ยวแหยนวิศวกรใหญ่จากสถาบันวัสดุการบินปักกิ่งในเครือ AECC ซึ่งเป็นบริษัทเครื่องยนต์ของรัฐพูดบนเวทีสัมมนาการบินที่กวางโจวใจความคือนอกจากเครื่องยนต์แล้วเขากำลังไล่หาของทดแทนทุกอย่างที่ยังต้องซื้อจากฝรั่งตั้งแต่สารซีลยางกันรั่วสีทาตัวเครื่องสลักเกลียวไปจนถึงน้ำยาทำความสะอาดบางตัวเอาขึ้นไปทดลองใช้บน C919 แล้วบางตัวยังอยู่ระหว่างประเมินแต่ตัวคนพูดเองยอมรับตรงๆนะฮะว่างานนี้เป็นโจทย์ยาวและซับซ้อนไม่ใช่ปี2 ปีจบทำไมต้องลงลึกขนาดนั้นคือต้องเข้าใจความเจ็บของปักกิ่งก่อนย้อนไปปีคศ2118บริษัท ZTE โดนสหรัฐสั่งห้ามซื้อชิ้นส่วนอเมริกันธุรกิจแทบหยุดหายใจภายในไม่กี่สัปดาห์ปีถัดมาถึงคิวหัวเว่ยโดนขึ้นบัญชีดำแล้วปี2020วอชิงตันงัดกติกาที่เรียกกันว่ากฎสินค้าต่อเนื่องออกมาแปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือต่อให้ของชิ้นนั้นผลิตที่ไหนในโลกถ้ามีเทคโนโลยีอเมริกันแตะอยู่แม้แต่นิดเดียวอเมริกาก็สั่งห้ามขายให้จีนได้ทีนี้โคแมทเองก็โดนสหรัฐขึ้นบัญชีบริษัทที่เชื่อมโยงกองทัพจีนไปด้วยเกมมันเลยไม่ใช่แค่การค้าแล้วเรื่องที่พิสูจน์ว่าความกลัวนี้ไม่ใช่การคิดมากเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนี่เองครับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐสั่งระงับใบอนุญาตส่งออกเครื่องยนต์ให้โคแมกตอบโต้เรื่องแร่หายากสายการผลิตสะดุดอยู่ประมาณ5 สัปดาห์กว่าจะปลดล็อกก็วันที่3 กรกฎาคมก่อนหมดเส้นตายเจรจาแค่3 วันคุณผู้ชมลองนึกภาพนะฮะโรงงานประกอบเครื่องบินทั้งโรงลำตัวเสร็จปีกเสร็จที่นั่งติดครบแต่ไม่มีเครื่องยนต์จะแขวนใต้ปีกมันจอดนิ่งอยู่อย่างนั้นเลยมีข้อมูลจากบริษัทวิจัยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ Forecast International ที่เคยประเมินไว้ด้วยว่าซัพพลายเออร์ของ C919 เป็นบริษัทอเมริกันราว 55% เป็นจีนเองแค่ 25% ปักกิ่งแล้วได้บทเรียนราคาแพงว่าอย่าให้ใครถือสวิตช์ปิดโรงงานเราได้เอาล่ะมาถึงตัวเลข900 กิโลที่ค้างไว้ตอนต้นเครื่องยนต์ที่ C919 ใช้อยู่ทุกวันนี้คือรุ่น LEAP 104 ของค่ายร่วมทุนอเมริกันฝรั่งเศสส่วนของจีนคือรุ่น CJ1000A ที่มีชิ้นส่วนในประเทศ 91.4% กำลังทดสอบอยู่คาดว่าผ่านการรับรองราวปีคศ2027ทีนี้พอไปเปิดเอกสารรับรองของสำนักงานความปลอดภัยการบินยุโรปดูน้ำหนักของ LEAP 104 ที่เขาระบุไว้อยู่ที่เกือบ 4,000 กิโลกรัมแต่ตัวเลขนั้นมันรวมชุดถอยหลังที่ครอบเครื่องยนต์เข้าไปด้วยส่วนเครื่องเปล่าๆไม่รวมของครอบอยู่ที่ราว 3,000 กิโลซึ่งก็คือระดับเดียวกับที่จีนบอกว่า CJ1000A หนักเอา2ตัวนี้ลบกันปุ๊บได้เท่าไหร่ครับได้900 กิโลพอดีเห็นภาพไหมฮะมันคือการเอาเครื่องเปล่าของตัวเองไปเทียบกับเครื่องของเขาที่ใส่ชุดครอบมาเต็มยศแล้วประกาศว่าของเราเบากว่าเหมือนเราชั่งน้ำหนักตัวเองตอนใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วบอกว่าเบากว่าเพื่อนที่ใส่ชุดหมีกันหนาวยืนอยู่ข้างๆเอาล่ะกลับเข้าเรื่องในทางวิศวกรรมมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เครื่องยนต์แรงขับชั้นเดียวกันจะเบากว่ากัน 30% ยิ่งใบพัดลมหน้าเครื่องของจีนใช้ไทเทเนียมกลวงในขณะที่ของฝรั่งใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทอซึ่งเบากว่าไทเทเนียมด้วยซ้ำแล้วเรื่องความทนความร้อนที่ถามกันมาล่ะอันนี้แหละที่เป็นก้างชิ้นจริงผู้เชี่ยวชาญฝั่งตะวันตกอย่างคุณไมยูพาเทลจากบริษัทวิจัยการบิน OAG อธิบายไว้ว่าใบพัดในเทอร์ไบน์ต้องอยู่ในความร้อนระดับ 1,600 องศาแล้วรับแรงเหวี่ยงระดับ 10-30 ตันต่อเนื่องเป็นพันชั่วโมงปัญหาของจีนไม่ใช่ทำไม่ได้แต่คือทำให้คุณภาพเท่ากันทุกใบในระดับโรงงานยังไม่นิ่งและที่น่าสนใจสุดคือฝั่งจีนเองเป็นคนบอกตัวเลขนี้ออกมาเองครับในเอกสารสิทธิบัตรที่นักวิจัยจีนไปยื่นจดที่สหรัฐเขาเขียนไว้ตรงๆในส่วนอธิบายที่มาที่ไปว่าใบพัดเทอร์ไบน์ของเครื่องยนต์ชั้นสูงฝั่งตะวันตกใช้งานได้เกิน 10,000 ชั่วโมงในขณะที่ใบพัดของเครื่องยนต์จีนบางรุ่นอายุต่ำกว่า 4,000 ชั่วโมงแล้วใช้คำว่าเป็นช่องว่างที่ใหญ่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเลขนั้นเขาพูดถึงเครื่องยนต์ฝั่งทหารไม่ใช่ตัวเลขระยะเข้าซ่อมของ CJ1000A โดยตรงเพราะตัวเลขนั้นยังไม่มีใครประกาศแต่มันบอกทิศทางได้ว่าช่องว่างเรื่องวัสดุยังอยู่ตรงไหน
ส่วนสื่อรัฐจีนอย่าง Global Times ก็ออกมาแย้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่าจีนทำโลหะผสมพิเศษผลึกเดี่ยวรุ่น DD6 ได้แล้วและเทียบเท่าหรือดีกว่าของยุโรปกับอเมริกาอันนี้ก็ฟังไว้เป็นคำกล่าวอ้างของฝั่งเขานะฮะยังไม่มีการยืนยันจากคนกลางที่ตลกร้ายคือป้ายจัดแสดงของ AECC เองในงานแสดงสินค้าระบุว่า CJ1000A กินน้ำมันมากกว่า LEAP 10C นิดหน่อยแต่เสียงเบากว่าในขณะที่สื่อการเงินจีนอีกเจ้าบอกว่าประหยัดกว่า 5% ตัวเลขมันยังชนกันเองอยู่ครับส่วนนิตยสาร Aviation Week ที่คุยกับแหล่งข่าวใน AECC สรุปสั้นๆว่าเป้าหมายของเขาคือทำให้ด้อยกว่าของฝรั่งแค่นิดเดียวไม่ใช่ทำให้ดีกว่าสรุปง่ายๆก็คือ CJ1000A เป็นเครื่องยนต์เชิงยุทธศาสตร์เอาไว้ปลดแอกไม่ใช่เครื่องยนต์ที่จะไปชนะเขาทางเทคนิคแต่ปมมันยังไม่จบแค่นี้เพราะมีคำถามว่าแล้วใครเป็นคนซื้อของพวกนี้คำตอบคือสายการบินรัฐ3เจ้าใหญ่ครับ China Eastern เป็นเจ้าแรกรับลำแรกไปเมื่อธันวาคมปีคศ2012แล้วบินพาณิชย์เที่ยวปฐมฤกษ์เส้นเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเมื่อ28พฤษภาคมปีถัดมาจากนั้นสิงหาคมปี2024 Air China กับ China Southern ก็ทยอยรับตามล่าสุดถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้ส่งมอบไปแล้ว42ลำ42นะครับไม่ใช่400ส่วนยอดจองที่ว่าทะลุ 1,150 ลำนั้นสำนักข่าวการบิน Liam News ตั้งข้อสังเกตได้ว่าเกือบทั้งหมดเป็นออเดอร์ที่รัฐบาลกลางสั่งให้สายการบินและบริษัทลีสซิ่งของรัฐจีนซื้อไม่ใช่คนนอกเดินมาซื้อเองพูดง่ายๆคือปักกิ่งสร้างลูกค้าประจำในบ้านตัวเองขึ้นมา1กองเพื่อจะได้ไม่ต้องง้อใบรับรองจากอเมริกาหรือยุโรปเพราะบินในบ้านใช้ใบรับรองของสำนักงานการบินจีนใบเดียวก็จบตลาดในบ้านใหญ่พอจะเลี้ยงสายผลิตไปได้เป็น10ปีระหว่างนั้นก็ค่อยๆไต่ฝีมือไปฝั่งยุโรปเองก็เริ่มบินตรวจสอบที่เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแต่ตัวผู้อำนวยการบริหารของหน่วยงานความปลอดภัยการบินยุโรปให้สัมภาษณ์ไว้ชัดว่ายังเร็วก็ต้องใช้เวลา 3-6 ปีไม่ใช่พรุ่งนี้แต่คุณผู้ชมครับเกมจอดในบ้านมันมีต้นทุนที่คนไม่ค่อยพูดถึงตรงที่ผลิตไม่ทันเป้าที่โคแมคเคยตั้งไว้คือ100 ลำต่อปีแต่ทั้งปีที่แล้วส่งมอบได้แค่15 ลำปีนี้ไตรมาสแรกส่งได้3 ลำเดือนมกราคมไม่มีเลยสักลำที่ปรึกษาอิสระอย่าง IBA คาดว่าทั้งปีนี้น่าจะจบราว25 ลำในขณะที่สายการบินจีน5เจ้ายังเดินไปเซ็นซื้อ A320 ของ Airbus รวมกันเกือบ150 ลำภายใน2 วันแล้ว Airbus ก็ครองส่วนแบ่งตลาดจีนอยู่ราว 55% พร้อมเปิดสายประกอบสายที่2ที่เทียนจินไปแล้วเมื่อเดือนตุลาคมเรื่องเลิกง้อฝรั่งเนี่ยมันยังเป็นเป้าหมายไม่ใช่ของที่เกิดขึ้นแล้วทีนี้ปมที่ผมว่าจะแทงย้อนกลับมาหาสายการบินจีนเองในอีกไม่กี่ปีคือเรื่องเครื่องบินรุ่นเดียวกันแต่มี2หัวใจลองคิดตามนะฮะล็อตที่ส่งมอบไปแล้ว40 กว่าลำใช้เครื่องยนต์ฝรั่งล็อตหลังปี2027จะเป็นเครื่องยนต์จีนหน้าตาเครื่องบินเหมือนกันเป๊ะแต่ข้างในคนละพันแปลว่าคลังอะไหล่ต้องแยก2ชุดช่างต้องฝึก2หลักสูตรคู่มือซ่อม2เล่มแล้วเวลาเอาเครื่องยนต์จีนไปติดกับโครงเดิมก็ต้องไปขอแก้ใบรับรองแบบกับสำนักงานการบินจีนอีกรอบต้นทุนพวกนี้มันซ่อนอยู่ในบินค่าซ่อมบำรุงทั้งนั้นและมูลค่าขายต่อของล็อตแรกจะโดนกดด้วยครับเพราะพอโลกรู้ว่าจีนกำลังจะเลิกใช้เครื่องยนต์ฝรั่งกับรุ่นนี้ใครจะกล้ารับซื้อมือ2ที่ใช้เครื่องยนต์รุ่นที่กำลังจะกลายเป็นของตกยุคในฝูงบินว่าปัญหาเครื่องยนต์รุ่นเดียวมันหนักได้แค่ไหนดูของจริงที่เพิ่งเกิดก็ได้ค่าย Pratt & Whitney เจอปัญหาผงโลหะปนเปื้อนในชิ้นส่วนเทอร์ไบน์ต้องเรียกเครื่องยนต์กลับมาถอดตรวจเป็น1,000 ครั้งช่วงพีคมีเครื่องบิน A320 Neo จอดนิ่งรอเครื่องยนต์อยู่600 กว่าลำเวลาซ่อมแต่ละเครื่องยืดจากราว2 เดือนเป็น 8-10 เดือนสายการบิน Spirit Airlines ของอเมริกาก็เป็นหนึ่งในรายที่โดนหางเลขจนต้องปิดกิจการไปเมื่อพฤษภาคมปีนี้นี่คือเครื่องยนต์ของค่ายที่มีประวัติมาเป็น100 ปีนะครับแล้วเครื่องยนต์ที่เพิ่งจะขึ้นสายการผลิตใหม่ๆความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนผมว่าคุณผู้ชมพอเดาออกปิดท้ายที่คำถามใกล้ตัวเราที่สุดถ้าสายการบินไทยคิดจะสั่ง C919 มาลดค่าน้ำมันจะเจออะไรบ้างราคาป้ายของ C919 อยู่ที่ประมาณ$99 ล้านคิดเป็นเงินไทยตามเรทวันนี้ที่32 บาทเศษๆก็ราว 3,200 ล้านบาทต่อลำในขณะที่ A320 Neo อยู่ราว 3,600 ล้านและ 737 Max เกือบ 4,000 ล้านถูกกว่าจริงแต่ทุกค่ายมีส่วนลดหมดส่วนต่างจริงเลยไม่ได้ห่างอย่างที่เห็นปัญหาใหญ่กว่าคือเรื่องเงินกู้กับที่ซ่อมครับเครื่องบินที่ไม่มีใบรับรองจากอเมริกาหรือยุโรปแปลว่าตลาดขายต่อแคบมากบริษัทลีสซิ่งระดับโลกยังไม่กล้ารับความเสี่ยงธนาคารก็ต้องคิดดอกแพงขึ้นเพราะหลักประกันขายทอดตลาดยากค่าประกันภัยตัวเครื่องก็แพงตามแล้วในไทยยังไม่มีศูนย์ซ่อมที่รับงานเครื่องยนต์รุ่นนี้ต้องถอดส่งไปที่อื่นจอดรอกันเป็นเดือนค่าน้ำมันเป็นสัดส่วนราว 25-30% ของต้นทุนสายการบินก็จริงแต่ถ้าประหยัดน้ำมันได้นิดหน่อยแล้วไปโดนดอกเบี้ยแพงขึ้นค่าประกันแพงขึ้นแล้วเครื่องจอดรออะไหล่บ่อยขึ้นมันไม่คุ้มครับสุดท้ายต้นทุนพวกนี้ก็จะไปโผล่ในราคาตั๋วที่เราจ่ายกันอยู่ดี
ไม่ใช่ว่าไทยไม่เคยเฉียดนะฮะ ปีคศ 2015 สายการบิน City Airways ของไทยเคยเซ็นเช่า C919 10 ลำ กับเครื่องเล็กอีก 10 ลำผ่าน leasing ของธนาคารจีน แต่สายการบินนั้นก็เลิกกิจการไปก่อน ส่วนฝั่งเพื่อนบ้านมาเลเซียแอร์ไลน์ประกาศชัดว่าจะยังไม่สั่ง จนกว่าจะได้ใบรับรองจากยุโรปหรืออเมริกา เพราะเส้นทางที่เขาบินยึดมาตรฐานนั้นเป็นหลัก ขณะที่ Air Asia บอกว่าสนใจอยู่ ทั้งฝั่งของตัวโคแมกเองก็เดินสายบินโชว์รอบอาเซียนมาหลายรอบแล้ว และเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา Air China เพิ่งเอา C919 บินพาณิชย์ข้ามประเทศเที่ยวแรก เส้นปักกิ่งอูลานบาตอร์ผู้โดยสาร 121 คนไปแทน 737 MAX ที่เคยบินเส้นนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าสายการบินไทยพวยซื้อไหม ผมมองว่าตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะ แต่การมีเจ้าที่ 3 เยือนอยู่ในตลาดมันมีประโยชน์กับเราทางอ้อม คือเวลาไปต่อรองกับ Boeing หรือ Airbus เราจะมีไพ่ในมือมากขึ้น ส่วนวันที่ C919 จะเป็นตัวเลือกจริงๆ ให้ดู 2 หมุด หมุดแรกคือวันที่ยุโรปเซ็นใบรับรองให้ หมุดที่ 2 คือปี 2027 ว่าเครื่องยนต์จีนจะผ่านการรับรองตามที่ประกาศไว้จริงไหม หรือจะเลื่อนอีกรอบเหมือนที่เลื่อนมาแล้วจากเป้าเดิมปี 2020 ถ้าถึงวันนั้นแล้วเครื่องยนต์ยังไม่ได้แขวนบินจริงบนเครื่องส่งมอบสักลำคำตอบเรื่องยุค3มหาอำนาจการบินมันก็ตอบตัวมันเองแล้วล่ะครับ